สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำมัฟฟินเรดเวลเวทเค้กช็อกโกแลตมัฟฟินเนื้อเค้กนุ่มฟู สีแดงกำมะหยี่วิธีการทำง่ายมากไม่ต้องใช้เครื่องผสมอาหาร เนื้อเค้กนุ่มฉ่ำเข้มข้น ใส่ทั้งดาร์กช็อกโกแลตชิพและไวท์ช็อกโกแลตรสชาติหวานกำลังดี ใครชอบทำมัฟฟินมาดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากการผสมบัตเตอร์มิลค์ไว้ก่อน โดยการใส่น้ำส้มสายชูลงไปในนมสด คนให้เข้ากัน ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที จากนั้นไปร่อนแป้งเตรียมไว้ ใช้เป็นแป้งเค้ก แป้งอเนกประสงค์ ผงฟู เบกกิ้งโซดา และผงโกโก้ ร่อนส่วนผสมของแป้งทั้งหมดรวมกัน แล้วพักไว้ก่อน ต่อไปมาเตรียมเนยละลายจะใส่เป็นเนยเค็ม ตักเนยเค็มใส่ถ้วย แล้วก็นำไปเวฟให้เนยละลาย จากนั้นก็พักไว้ให้อุ่น ต่อไปเราก็มาเริ่มทำส่วนผสมกันเลยค่ะ ใส่เป็นไข่ไก่2 ฟอง ใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไป จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมของไข่และน้ำตาลทรายให้เข้ากัน ต่อไปก็ใส่บัตเตอร์มิลค์ที่เราทำไว้ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือตีส่วนผสมให้เข้ากัน คนจนเข้ากันดีแล้วต่อไปใส่น้ำมันรำข้าวลงไป จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ต่อไปก็ใส่เนยละลาย แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เติมกลิ่นวานิลาและสีแดงสีผสมอาหารลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน เทส่วนผสมลงไปในชามแป้ง แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากัน คนจนเข้ากันดี ต่อไปใส่ดาร์กช็อกโกแลตชิพลงไป ตามด้วยไวท์ช็อกโกแลต แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็นำไปตักใส่ถ้วยได้เลย ใส่ถ้วยกระทงทิวลิปเบอร์ 0501 สูตรนี้ทำได้ 8 ถ้วย แต่ละถ้วยจะไม่ได้ชั่งนะคะ ตักในปริมาณ 3/4 ของถ้วย ตักใส่ในปริมาณที่ต้องการแล้วท็อปปิ้งด้านบนด้วยดาร์กช็อกโกแลตชิพและไวท์ช็อกโกแลตมากน้อยตามชอบ จากนั้นก็นำเข้าอบได้เลย อย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศด้วย อบที่อุณหภูมิ 170 องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาประมาณ 25 นาที
เมื่อครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกจากเตาเช็คสุกง่ายๆด้วยการใช้ไม้จิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะๆติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะพักเค้กไว้ให้เย็นแล้วก็นำไปทานได้เลยมัฟฟินสูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มมากๆเนื้อเค้กนุ่มฉ่ำรสชาติหวานกำลังดีที่สำคัญวิธีการทำง่ายมากไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะวัตถุดิบก็มีไม่มากใครกำลังมองหาสูตรเค้กง่ายๆทำเองได้ในครอบครัวลองทำมัฟฟินเรดเวลเวทสูตรนี้ใครลองทำแล้วได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ